างสาวบานเย็นค่ะชุมเกิดอยู่หมู่3อยู่คลองขนานอยากให้สร้างเหมือนกัน เพราะว่าปกติไฟฟ้ามันก็ไม่พอใช่ไหมอยากให้เขาสร้างเยอะๆหน่อยเนี่ยมีโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยอย่าไปคัดค้านเลยให้สร้างดีกว่า เพราะว่าพอไฟดับสักประมาณ10 นาที15 นาทีบ่นกันแล้วไม่มีไฟใช้โอ้ยรำคาญร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไปคัดค้านทำไมสร้างดีกว่าโรงไฟฟ้ามันจะได้พอไฟฟ้ามันจะได้ใช้ประโยชน์เพราะถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็ใช่ไหมเหมือนอย่างว่าร้อนบ่นอุ้ยไฟดับสัก4-5 นาทีบ่นกันจังพอจะสร้างโรงไฟฟ้าไม่ให้สร้างคัดค้านทำไมอ่ะอย่าคัดค้านเลยให้สร้างนะโอเค